เขาเลยตั้งฉายาว่าแดดดี้มีแดดดี้สายฟาดกับแดดดี้ Daddy สายฟาด ขยี้เผด็จการ ใช่ค่ะ แต่งเพลงอะไรนะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน อันนี้บอกขอเวลาไม่นาน ไม่เคยมีขอนะเฮ้ยแม่งแก้ปัญหาประเทศแบบมีร้องเพลงกับสวดมนต์น่ะ2 อย่างเดินแบบมาถ่ายรูปด้วยขอโทษไม่ได้เลือกพี่นะคะ แต่ว่าหนูจะบอกให้พ่อแม่หนูเลือกพี่เพราะพ่อแม่ไม่ยอมเลือกตามหนูแล้วก็เลยบอกไม่ต้องไปทะเลาะกันไม่ต้องไปแย่งกันใครอยากเลือกอะไรเลือกเขาไม่ยอมเลือกตามเราก็ก็มานี่ได้ถ้าสมมติไม่แคร์พักเลยนะเป็นแบบเราเดียวๆแบบไม่ต้องดีเบตกับใครบอกเลยว่าจริงๆตัวผมเองเนี่ยผมเป็นฝ่ายค้านในพรรคนะแต่เราก็ยอมรับเสียงส่วนใหญ่คือจริงทำไมวันนี้ถ่ายกันดึกจัง กูเพิ่งเลิกกองค่ะ แล้วกูก็คือเพิ่งกลับจากเขาใหญ่ค่ะอีดิมนัดเล่นเกมไว้แคนเซิลเพราะว่าอยากเจอพี่สิทธา แล้วพรุ่งนี้เช้าต้องไป เกาหลี ต้องไปทำงาน 7 โมงค่ะ แต่ แม่ ว่าด้วยความที่มันจะเลือกตั้งแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้เราจะไปเจอพี่สิทธากันจ้ะ เรามาสู้เพื่อประชาธิปไตยเนาะ ใช่ค่ะพี่มาไทยรู้สึกนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะจ๊ะมาค่ะ ยินดีต้อนรับเข้ารายการถ้าหนูรักพี่จะรักป้า สวัสดีครับ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ คุณสิทธานะคะหรือว่า พี่ปุ่นนะ ครั คะ บ พี่ปุ่นรู้ไหมคะว่าคุณพ่อหนูก็ชื่อปุ่นเหมือนกัน เอาจริงเหรอ ชื่อ จริงหายากนะปู่เนี่ยมีลูกชาย3 คนลูกสาว3 คน ค่ะ แล้วเขาก็มีกฎว่าลูกชายเนี่ยให้ตั้งชื่อว่าปอปลา ถ้าลูกสาวให้ตั้งชื่อว่าต่อเต่า ไม่มีใครรู้ว่าทำไม แล้วเขาไม่เคยเรียกตัวเองผิดเลยกับหลานๆเวลาเขาจะเรียกอ่ะเขาจะเรียกปุนมาหาปู่หน่อยตู้มาหาตาหน่อยแต่ไม่เคยผิด ขอบอกนิดนึงนะคะว่านี่คือถ้าหนูรับเทปแรกที่ถ่ายตอนกลางคืน ครับ เนื่องจากว่าคิวของพวกเรามันฉุกละหุกมากจริงๆนะคะ ทุกคนก็อาจจะงงว่าเฮ้ยแสงเสริงแล้วมานั่งเปิดไฟอะไรกันนะคะให้ได้อีกฟิลหนึ่งจะบอกว่าจริงๆแล้วรายการเนี้ยค่ะพี่ปุ่นปกติขึ้นรถคันนี้จะต้องโสด ขึ้นรถต้องโสดใช่ไหม ใช่เราจะโสดหมดเลย ไม่ได้ติเลยเพราะว่าปกติเจ้าเท้าออกนอกบ้านก็โสดเลย ไม่ได้ค่ะป่ะขออนุญาตมาแล้ว ขออนุญาตไปแล้วโอเค ทีนี้เนี่ยก่อนที่จะเริ่มอย่างเป็นเรื่องเป็นราวใกล้จะถึงการเลือกตั้งแล้วค่ะ ค่ะ 14 พฤษภาคมนี้ ใช่ นะคะถ้าอยากเลือกพี่ปุ่น หืม เบอร์ไหนบอกเขาไปค่ะ เบอร์ 32 ครับ ปาร์ตี้ลิสต์ ถ้าเกิดเบอร์ของสสเขตก็แต่ละเขต กกตเขาอยากให้ผู้สมัครสสใกล้ชิดกับประชาชน เพราะฉะนั้นถ้าเบอร์เดียวกันเนี่ยมันเลือกง่ายไป คุณต้องแต่ละเขตต้องไปบอกเพื่อให้ไปแบบมีปฏิสัมพันธ์กับประชาชนไปดูแลประชาชนจริงๆ อันนี้คือเหตุผลที่เขาให้กับประชาชน ถ้าได้เข้าไปทำงานอะ ครับ สิ่งแรกที่พี่จะทำเลย โอ้โห คือเรื่องอะไรคะ จริงๆง่ายที่สุดเลย ค่ะ ถ้าคนที่เป็นปัจจุบันเป็นได้อีก 70 ล้านคนเป็นได้ คือบอกว่าจริงๆเนี่ยถ้านายกรัฐมนตรีเนี่ยเข้ามาทำงาน ค่ะ แล้วก็ทำตรงไปตรงมาแบบทำเรื่องผิดให้เป็นผิดทำเรื่องถูกให้เป็นถูกแค่เนี้ยจบประเทศไปไกลกว่านี้เยอะความรู้สึกอย่างเลือกตั้งครั้งเนี้ยก็รู้สึกว่าเอาวะคือจะเป็นผู้แทนเป็นตัวแทนประชาชนหรือเปล่าไม่รู้แต่เราเป็นตัวแทนหมู่บ้านไปก่อนใครที่รู้ว่าคนอยากพูดอะไรพูดหมด ให้รู้เลยว่าเนี่ยอยากได้นักการเมืองแบบนี้ แล้วตะกี้ไหนๆก็เกริ่นขึ้นมาแล้ว ถ้าคนก่อนเป็นได้เนี่ย ครับ คือต้องยอมรับว่าท่านเคยเป็นทหารมาก่อน ครับ แล้วตัวพี่ปุ่นเองก็เคยเป็นทหารมาก่อน ครับ เช่นกัน รู้สึกว่าการเป็นทหารกับการเป็นนักการเมืองเนี่ย ครับ มันไปด้วยกันได้ไหม จริงๆอะทุกอาชีพ ค่ะ ต้องมาเป็นนักการเมือง เพราะนักการเมืองมาจากประชาชนไงประชาชนเลือกไปเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสาขาอาชีพควรที่จะเข้ามาเป็นนักการเมือง แต่ไม่จำเป็นว่าต้องมีฐานบกฐานเรืออากาศตำรวจอะไรเงี้ยไม่ต้องแล้วก็ช่วยกันทำประโยชน์เพราะว่าประเทศมันจะเจริญได้อะมันต้องอาศัยแบบ หลากหลายอาชีพ ทุกอย่างใช่ หลายๆมุมมอง ใช่ ทำไมถึงไม่เป็นแล้ว ทำไมถึงไม่เป็น จากการเป็นทหาร ไม่เป็นทหาร แล้วทำไม คือตอนเด็กๆอ่ะความฝันวัยเด็ก ค่ะ อยากเป็นนักบิน อ๋อ แล้วอยากเป็นนักบินรบ แล้วพออายุมากขึ้นเรื่อยๆตอนนั้นเราแบบนาวาอากาศตรีและผู้ฝูงนี่นาวาอากาศโท ก็รู้สึกมันก็เริ่มจะอิ่มตัวแล้วเรื่องบิน แต่ไม่ได้คิดจะลาออกนะ คือคนเราอาจจะไม่กล้าเปลี่ยนอาชีพ คือจะไม่กล้าออกจากคอมฟอร์ทโซนแล้วก็จะไม่กล้าไปเริ่มต้นใหม่ แต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งมันคือเผอิญตอนนั้นไปต่างประเทศ แล้วก็ไปเจออดีตนายกทักษิณไง แกกำลังจะตั้งพรรคชื่อพรรคไทยรักไทยเมื่อก่อนไปเจอตอนปี 2543 ไปนั่งร่วมโต๊ะอาหารแบบ private นะฟังอยู่ 3 ชั่วโมง นอนไม่หลับเลยฮะ คือแบบเฮ้ยโอ้มีคนคิดอย่างนี้ด้วยเฮ้ยแบบโคตรเจ๋งอ่ะพอกลับมาเมืองไทยเดินไปเกาะเคาน์เตอร์เลยเกาะเคาน์เตอร์แล้วแบบผมจะสมัครลงสสกรุงเทพ
อะไรที่พอเราฟังแล้วเรารู้สึกทำให้เรานอนไม่หลับ คำง่ายๆเลยนะ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้าน้องๆจะเฉยมากเลย แต่พี่แบบเมื่อ 23 ปีที่แล้วนี่รู้สึกตื่นเต้นมากเลยอ่ะคือคนไทยเนี่ยเราจะสอนให้เด็กท่องจำไงครูเนี่ยมาถึงก็จะเอาไอ้หนังสือเนี่ยแล้วก็เขียนทุกอย่างบนกระดาน แล้วทุกคนก็จดตามยานอพอลโล 11 ไปลงดวงจันทร์มีนิวอาร์มสตรองมีอะไรก็คือหลายๆคนเนี่ยบวกมันแล้วก็ต้องท่องจำให้ได้ แล้วข้อสอบก็จะถามว่านักบินอวกาศคนแรกของโลกที่ไปเหยียบดวงจันทร์ชื่ออะไร นี่คือคำถามของโรงเรียนไทยเมื่อ 20 กว่าปีที่แล้ว อดีตนายกสิงห์เขาบอกว่า ถ้าเกิดประเทศไทยยังให้จำแบบเนี้ยคือไปไหนไม่ได้ แต่เขาบอกว่าเด็กไทยแบบป .3 ป .4 เนี่ยเขาควรให้ดิสคัสกันต้นไม้ขึ้นได้หรือเปล่า อนาคตเกิดโลกจะแตกอุกกาบาตจะชนจะเราไปอยู่ที่ไหนไปสำรวจไปอะไรเงี้ยมันต้องมีการดิสคัสกัน ตั้งคำถาม ใช่แล้วมันก็จะพัฒนา ขออนุญาตถามต่อไปเลยค่ะ ครับ เดี๋ยวต้องให้พี่เขาเลือกก่อน อุ้ยกูก็ถามไปเลยค่ะแม่ทุกคน เพราะว่า ลืมคอนเซ็ปต์ไปเลยค่ะ เพราะว่าอยาก คือ รู้ พอฟังแล้วเพลินไงคือต้องมีคนคนหนึงได้ไปนั่งข้างพี่ปุ่นค่ะ ใช่ ครับ ซึ่งกติกาก็คือเดี๋ยวจะให้พี่ปุ่นถามคำถามอะไรก็ได้ ครับ แล้วเดี๋ยวพวกเราจะตอบแล้วคำตอบไหนที่มันโดนใจที่สุดคนนั้นจะได้ ถู มี ก โอกาสไปนั่งข้างๆค่ะ คือตอนแรกดิมเนียนเลยเพราะ โอเค รู้สึกว่าจะได้ไม่ต้องเลือกดิมจะได้นั่งกับพี่ปุ่น โอเค ที่ไม่ได้ที่แบบ โอเคใคร กลัวจัง ที่ได้ใบขับขี่คนล่าสุด คนช้าสุด ใบขับขี่ ใช่แต่ว่าได้อีกไง คนขับเนี่ยผมต้องฝากชีวิต ต้องเป็นคน อ่า ที่ขับรถมานานมีประสบการณ์ อ่า ถ้านักบินเขาเรียกมีชั่วโมงบิน คนนั้นไปขับ อ่า คนที่เก่งรองลงมาเนี่ยเหมือนนักบินผู้ช่วย อ่า นั่งข้าง อ่า ๆแล้วก็ใครที่ขับรถอ่อนที่สุดอะมานั่งตรงนี้อ่า อ๋อ เอาตามความสามารถของคนเพราะว่าผมห่วงชีวิตตัวเอง นัตตี้ได้นั่งอีกแล้วนัตตี้ได้นั่งแล้วนะคะ พี่ปุ่นจริงๆรายการเนี้ยเขาต้องแบบว่าแข่งกันเอาชนะใจแขกรับเชิญ ใช่ โอเค คือรู้สึกว่าดิมประทับใจเราชอบพี่ปุ่นมากๆตั้งแต่ โอ้ย เว ขอบคุ ที ณ หลายเวทีที่ดีเบตมา ขอบคุณมาก โอ้ยเฮ้ยมันทำคะแนน ไอ้ก้อยเฮ้ยงงไปเลยอ่ะเฮ้ย ขออนุญาตจับมือด้วยค่ะขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตภรรยาพี่ปุ่นนะคะ ไม่แต่ว่าพี่เขาแบบเท่มากๆ ใช่ แล้ว ค่ะ ก็เก่งมากๆ แล้วพี่ก็ stand for ประชาธิป ประชาธิป ไต ไต ย ยจริงๆ เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบคุณมากครับ ใช่ค่ะ stand for ประชาธิปไตยก็โอเคละคุยกันรู้เรื่อง ค่ะรู้เรื่องเลย ทีนี้แล้วอะไรทำให้เราเลือกที่จะไม่ไปต่อกับเพื่อไทย คือตัวผมนี่ไม่ได้มีอะไรเลย แต่ว่าคือทำงานอยู่กับคุณหญิงสุดารัตน์คือจริงๆเนี่ยมันเป็นเรื่องของตัวคุณหญิงเขาอะที่เขาจะย้ายออกทีนี้พอตอนที่จะออกมาเนี่ยก็ไม่ได้เกี่ยวกับอดีตนายกทักษิณเหมือนกัน แต่ว่าในการบริหารอาจจะมีความเห็นไม่ตรงกันกับผู้บริหารพรรคอะไรเงี้ยในเมื่อคนที่เราเคยทำงานด้วยเขาอาจจะลำบากมาเซตอัพอะไรต่างๆ แล้วยาก เริ่ม แล้วเรา ต้น พอ ใหม่ มีเวลาว่างอยู่ เราก็ไปช่วย แต่ว่าไปช่วยก็คือผมก็จะประมาณหนึงอะจริงๆจะคล้ายๆเด็กสมัยนี้นะแต่เกิดมารุ่นพี่นี่โคตรซวยอะคือคล้ายๆก็คือแบบเราจะต้องแสดงความคิดเห็นต้องอะไรเงี้ยเสนอความคิดเห็นเฮ้ยไอ้ปุ่นต้องฟังผู้ใหญ่แล้วก็ฟังผู้ใหญ่มาจนกระทั่งเอาละตอนนี้กูโตแล้วทีนี้ต้องฟังกูบ้างยุคนี้ ผู้ใหญ่ต้องฟังเด็ก แบบเฮ้ยแล้วแม่งใครจะฟังกูบ้างวะเนี่ยแม่งไม่มี มันไม่มีเลยก็อาจจะอัดอั้นมานาน พอมาเจอเวทีอย่างเงี้ยซึ่งมาดีเบตแบบดีเบตได้หมดแล้วไม่ต้องไปเกรงใจใครไม่ต้องไปฟังใครไม่ต้องจ่าย เต็มที่ มากจะน้อยอะไรที่ไม่ตรงกันซัดหมดอืม เขาเลยตั้งฉายาว่า Daddy แดดดี้สิทธา Daddy สิทธา Daddy สิทธา กับอะไรนะ มีดัดดี้สายฟาดกับดัดดี้ Daddy สายฟาด ขยี้เผด็จการ ใช่ ใช่ กับอีกอันเป็นเครื่องด่าลุงตู่ ที่ชาวเน็ตเขาเรียกนะ Daddy ได้แล้วเป็นที่รักได้ไหมคะ เป็นที่ได้สิไม่ที่อ้าวเพราะว่านักการเมืองต้องรักประชาชนเพราะฉะนั้นประชาชนก็ต้องรักนักการเมืองได้ ก็เป็นที่รักก็เลยเป็นที่รัก ได้ เป็นการรักได้ อะไรทำให้พี่รู้สึกว่ากับสถานการณ์การเมืองที่เกิดขึ้นเรากำลังต่อสู้กับเผด็จการอยู่ เอาจุดเริ่มต้นหนึ่งก็คือแบบเรื่องประชาธิปไตยเขามองว่าประชาธิปไตยเกินไปแล้วก็มาติดล็อกเผชิญหน้ากันอย่างเงี้ยก็ต้องใช้ใครสักคนเป็นคนกลาง แล้วก็อาศัยว่าเขามีปืนมีรถถังมีอะไรเขาก็บอกว่าพอมันสตรักเนี่ยเขาก็หยิบออกให้ประเทศไปต่อได้ แล้วเขาจะคืนประชาธิปไตยให้ แต่ปรากฏว่าไม่ได้ทำอย่างตรงไปตรงมาใช่ไหมถ้าเราจำได้มีทั้งแต่งเพลงอะไรนะทำตามสัญญาขอเวลาอีกไม่นาน อันนี้บอกขอเวลาไม่นาน ไม่เคยมีขอนะรัฐประหารไม่เคยมีขอเวลาครั้งนี้บอกขอเวลาไม่นาน แล้วก็สถาปนาตัวเองเป็นนายกรัฐมนตรี เป็นแล้วก็ขอเวลาไม่นานเดี๋ยวจะคืนความสุขเฮ้ยไม่คืนวะเอาจนแบบจนสุดอ่ะไม่เกินแบบเฮ้ยประชาธิปไตยมัน4 ปีอ่ะไม่ใช่อ่ะก็แต่งเพลงเดียวแล้วก็ปีนึงแล้วก็ไปนี่แต่ง10 เพลงแล้วอ่ะเฮ้ยแม่งแก้ปัญหาประเทศแบบมีร้องเพลงกับสวดมนต์อ่ะ2 อย่าง
แล้วคิดว่าประเทศมันแก้ปัญหาได้มันไม่ใช่ไงเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยพอไม่ตรงไปตรงมาเนี่ยไม่ได้พี่บอกว่าคนที่มีอุดมการณ์นะจะไม่ตรงกันเนี่ยไม่ว่าเลย ถ้าเขาทำเพื่ออุดมการณ์แล้วเขามองว่าผิดจริงอันเนี้ยเราไม่ได้ว่าอะไรก็มาพูดด้วยเหตุด้วยผลกันว่าไอ้ตรงนี้เข้าใจผิดยังไงอันนี้เป็นยังไงแล้วก็พอถึงเวลาก็ไปเลือกตั้งคนเขาจะวัดเองว่าเชื่อฝั่งไหนอะไรเงี้ยแม้กระทั่งทุกวันเนี้ยมันเหมือนกับคุยกันซ้ายกับขวานี่คุยกันคนละเรื่อง ใช่เหมือน คือ ความคิดมันคนละทาง ใช่ สุด คือกระแสเนี้ยไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนเนี่ยที่เยอะขนาดเนี้ย อืม แรงกว่าตอนปี อืม 48 คือถ้าเกิดเป็นการสู้กันพักต่อพักนะผมว่าทะลุ 400 ไหนๆก็เป็นเรื่องแบบ gap generation อืม ครับ เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ของบางคนกับลูกๆ อาจจะมองกันคนละมุมคนละพัก ครับ อะไรอย่างเงี้ยอย่างพี่ปุ่นแบบอยากบอกสิ่งนี้กับแบบประชาชนยังไงคะ โอ้โห มันต่อเนื่องกับคำถามเมื่อกี้เลย ค่ะ เพราะเมื่อกี้ที่ผมพูดเนี่ยมันคือซ้ายกับขวา อืม คือคนอายุมากคิดอย่างหนึ่งคนอายุน้อยคิดอย่างหนึ่งแล้วก็กลายเป็นว่าคนที่อายุมากก็จะใช้มุมเดิมว่าเอ้ยเด็กต้องฟังผู้ใหญ่ต้องอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแล้วก็พยายามให้เหตุผลนะซึ่งจริงๆอ่ะเหตุผลหลายๆอย่างที่เขาพยายามจะทำนะเด็กเขาใช้เวลาแค่3 นาที 5 นาทีด้วยซ้ำอะไม่ต้องถึง 10 นาทีอะเขารู้หมดแล้วว่าคุณกำลังพูดถึงอะไร และขณะเดียวกันเนี่ยสิ่งที่เขารู้แต่คุณไม่รู้มันก็มีอีกเพราะเขาสามารถที่จะหาข้อมูลอะไรได้ไวมาก ถ้าผู้ใหญ่ไม่เข้าใจเด็กอย่างเช่น อย่างเรื่อง112เนี้ยผมแบบจนอายุ 50 กว่า แล้วก็ถูกสอนมาจงรักภักดีต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ยึดมั่นในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขคืออยู่ๆคุณเอามาตรา112ไปผูกกับสถาบัน มันไม่ใช่ สถาบันคือสถาบันนะสถาบันคือสูงส่ง แต่ว่ามาตรา1นึเป็นแค่ tools อันนึงซึ่งมีมานานมากแล้ว แล้วเด็กรู้สึกว่ามาตรา1นึไปทำร้ายเพื่อนเขาอย่างเงี้ยบอกว่า1นึคือสถาบันไม่ได้สิทธิเสรีภาพกับประชาธิปไตยจริงๆอ่ะถ้าถามผมเนี่ยอยู่คนละฝั่งเลยนะ สิทธิเสรีภาพคือเราอยากทำอะไรก็ได้ ประชาธิปไตยคือระบอบการปกครองก็คือการออกกฎหมาย เพื่อให้ทุกคนอยู่รวมกันได้ เพราะฉะนั้นประชาธิปไตยคือการจำกัดสิทธิเสรีภาพถูกไหมแต่เป็นการจำกัดสิทธิเสรีภาพเพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถอยู่ร่วมกันได้ โดยที่เขายอมรับแล้วว่าเป็นระบบที่ดีที่สุด จะทำให้คอมมูนิตี้ทำให้ประเทศทำให้องค์กรเนี่ยพัฒนาไปไกลที่สุด ทีนี้เมื่อกี้ที่บอกว่าพอ generation gap เนี่ยกลายเป็นว่ามันเข้าไปถึงครอบครัวไปคุยกับเด็กอ่ะเขาเดินมาอย่างเงี้ยแล้วเขาบอกว่าพี่รู้ไหมว่าที่บ้านหนูกับพ่อแม่เนี่ยไม่คุยกันเลย พ่อแม่แม่งจะไปเลือกลุงเว้ยแล้วก็ลูกก็จะเลือกก้าวไกล แล้วความสัมพันธ์ในองค์กรที่เล็กที่สุดของสถาบันครอบครัว มันคือเป็นพื้นฐานของทุกสิ่งทุกอย่างประกายว่าเขาคุยกันเรื่องการเมืองไม่ได้ ในมุมเขาเนี่ยก็บอกพ่อแม่บอกว่าพ่อเนี่ยคนเนี้ยที่พ่อบอกว่าพูดดีเนี่ยอย่างเงี้ยแล้วก็อยู่ครับเอาไปตรงกับใครเปล่าไปตรงกับใครเปล่าไม่ใช่คนเนี้ยมีหลายคนมาก แล้วก็บอกว่าพี่รู้ไหมว่าสิ่งที่พี่ทำอ่ะทำให้หนูคุยกับคุณพ่อคุณแม่หนูได้ อย่างน้อยๆมันมี เดินแบบมาถ่ายรูปด้วยขอโทษไม่ได้เลือกพี่นะคะ แต่ว่าหนูจะบอกให้พ่อแม่หนูเลือกพี่เพราะพ่อแม่ไม่ยอมเลือกตามหนู แต่พอบอกเป็นพี่แล้วพ่อแม่หนูโอเค มันได้คิด แล้วก็มีคุณหญิงหน่อยด้วยอะไรเงี้ยบางคนเขาก็จะรู้จักคุณหญิงหน่อยมานานแล้วก็แบบก็ดีแล้วก็เลยบอกไม่ต้องไปทะเลาะกันไม่ต้องไปแย่งกันใครอยากเลือกอะไรเลือกเขาไม่ยอมเลือกตามเราก็ มานี่ได้ อยากเลือกอะไรเลือกคนนั้นไปเลย พี่ปุ่นทีนี้ถามนิดนึงคือจริงๆพี่ปุ่นพูดว่าเราจะเลือกก้าวไกลหรือว่าจะเลือกเพื่อไทยก็ได้ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นประชาธิปไตยเหมือนกัน แต่ถ้าสมมติว่ามันมีพรรคใดพรรคหนึ่งที่ไปจับกับลุงแบบนี้ อยู่ดีๆเปลี่ยนขั้ว เปลี่ยน เหรอ ลงการเมืองอ่ะเราอยากให้เขาเลือกใครเราอยากให้เขาเลือกเรามากกว่าถูกไหมแต่ว่าความแตกต่างระหว่างเลือกผมกับเลือกกับอีก2 พรรคเนี่ยมันเป็นความแตกต่างซึ่งแบบอาจจะเป็นหลังจุดทศนิยม แต่ว่าสิ่งที่เสียหายคือถ้าเกิด3 พรรคนี้ไม่ลงรอยกัน มันก็เป็นแบบเป็นสิ่งบอกเหตุว่าแบบเฮ้ยถ้าเกิดเราโดดเข้าไปแล้วก็ไปซัดกันอีกคนนึงว่าเอ้ยไอ้2 คนนี้ไม่ดีมาเลือกฉันเถอะอะไรประมาณนี้มันก็ยิ่งเละเข้าไปใหญ่แล้วก็เลยรู้สึกว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเสียเป็นตัวเลขหน้าจุดทศนิยมแล้วข้างหลังนี่เสียไป 0.3 0.5 ไม่เป็นไรเอาทั้งหมดนี่ให้ชนะก่อนก็เลยแล้วก็เลยโดดไปนั้นนี่มาถึงคำถามที่2ที่บอกว่าถ้าเกิดมีใครที่แปลไปเนี่ยผมเชื่อว่าไม่มีใครอยากไปแต่ละพรรคที่เขาตอบกันเขาไม่ได้โกหกนะถ้าเกิดแบบเหมือนทนายเหมือนอะไรที่จะไปไล่บี้เนี่ยอันนี้ไม่ต้องห่วงหรอกมาสีทาเหอะคือบิดเบือนไม่ได้ไม่กระทืบใครไงเพราะกระทืบเรายกเท้าออกเราจะแล้วก็ขยี้ไม่ใช่อันนี้ผิดแล้ว อันนี้ไม่ได้เจอสีทาก่อน บอกให้ชัดก่อนอะไรเงี้ยก็จะทำตัวแบบเป็นอะไรนะเป็นผู้ตรวจการนิดนึงอะไรเงี้ยคืออยากให้ไปทิศทางเดียวกัน แล้วก็ถึงเวลาจะมาโกรธไม่ว่ากันจะมาโกรธบอกโอเค
มึงซ่านักไอ้ตัวเล็กแค่นี้แล้วก็จะมาซ่าเดี๋ยวพอได้คะแนนเยอะๆไม่เอามาร่วมจะไปไหนก็ผมก็กลับบ้านก็ยิ่งสบายใจดีก็คือแบบเฮ้ยลุงไปแล้วกูอยู่สบายแล้วไม่ต้องโดดเข้ามาอะไรเงี้ย ตอนนี้เราคุยกันเรื่องแบบพาร์ทที่เป็นนักการเมืองแล้วใช่ไหมคะแล้วอยากรู้ว่าคือจริงๆพี่ไทยมีลูก4 คน ใช่ แบ่งเวลายังไงกับการเป็นทั้งพ่อเป็นทั้งสามีแล้วก็เป็นทั้งนักการเมือง นักการเมืองด้ ด้ ว วย ย จริงๆมันหลักงานง่ายๆเลยอ่ะสอนให้เขารู้ทำให้เขาดูแล้วก็ให้เขาลองทำแล้วก็ถึงเวลาก็ดูเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องยอมรับว่าความสนิทสนมมันก็จะห่างแล้วก็มาแลกกับว่าแล้วสิ่งที่มันห่างไปเนี่ยเราเอาเวลามาทำอะไร ก็เลยมาทำประเทศให้ดีที่สุดแล้วก็ส่งมอบให้กับลูกหลานอะไรเงี้ยก็มาช่วยกัน แล้วก็มองว่าก็เราเสียเวลาตรงนี้หน่อยหนึ่งแต่ลูกเราอยู่ในสังคมที่ชื่อว่าประเทศไทยที่ดีขึ้น เราก็ถือว่าเราก็คุ้มค่าอะไรเงี้ยก็ถามแล้วคุณก็บอกไปหาคะแนนให้ก้าวไกลจริงๆไม่ได้หาคะแนนนะแล้วทุกวันนี้คือที่ทำนี่คือจริงๆเนี่ยคือเป็นห่วงเพื่อไทยนะไม่ได้ไปแย่งคะแนนไม่ได้ไปอะไรเขาด้วย แต่ว่ามันเหมือนกับพรรคการเมืองเนี่ยถึงเวลาก็ขายนโยบายคนก็มาเป็นหัวคะแนนธรรมชาติบ้างเป็นอะไรบ้างเงี้ยก็เหมือนกับปลาของคุณเนี่ยที่อยู่ในกระชังอย่างเงี้ยแล้วมันมีรูรั่วแล้วก็จะปล่อยออกไปทะเลอย่างเงี้ยถามว่าถ้าเกิดเราหวังดีกันอะเราก็ต้องบอกว่าเฮ้ยกระชังมันรั่วตรงนี้ผมก็เลยบอกว่าคุณไม่ชัดเจนตรงนี้คุณปิดต้องเป็นแบบไม้หลักปักปูนเหลวๆแล้วรอจนแห้งให้มันดิ้งเลยแต่ว่าไม่ใช่ปักขี้เลนอย่างเงี้ยมันไม่ได้มันต้องชัดเจนอย่างเงี้ย แล้วอันเนี้ยคือฝั่งแบบ2 พรรคใหญ่ใช่ปะแต่อยากให้พี่อะ represent ของตัวเองเลย จุดแข็งของพรรคเราเลยมันคือเรื่องอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บอกเลยว่าจริงๆตัวผมเองเนี่ยผมเป็นฝ่ายค้านในพรรคนะ แต่เราก็ยอมรับเสียงส่วนใหญ่คือจริงๆเป็นฝ่ายค้านเพราะว่าจะไม่ออกไปแบบบำนาญประชาชนบอกว่าเราบอกว่าเอาเงินไปทำอย่างอื่นดีกว่าไหมอ่ะคือมันเหมือนบริษัทอะ ใช่ แต่ว่าพอกลับมาแล้วก็ดูในรายละเอียดสิ่งที่ยอมจำนนก็คือทุกพรรคกลายเป็นว่าต้องใช้ทั้งหมด เนื่องจากการบริหารประเทศแบบลุงๆเนี่ยอันนี้มันพูดไม่ตรงถ้าเกิดจะพูดตรงคือบริหารประเทศแบบห่วยๆก็คือแบบที่ลุงบริหารเนี่ยมันทำให้ประเทศไปไม่ได้ เราต้องมาดูว่าจะต้องกระตุ้นยังไงให้ชีพจรกลับขึ้นมาเต้นอีกครั้งหนึ่ง ปัญหามันเกิด เราจบมาทำงานสมมติมีเงินเดือน 20,000อะแฟนก็เงินอีก 20,000มีคุณพ่อคุณแม่แฟนก็มีคุณพ่อคุณแม่ เท่ากับว่าปู่ย่าตายายถูกปะสองข้างอีก4 คน แล้วก็อายุมากแล้วเขาว่าไม่ทำงานเราต้องไปดูแลมีอยู่40,000มาดูแลทั้งหมด6 คนแล้วจะกล้าแต่งงานจะกล้ามีลูกมันไม่กล้ามีลูกแต่ถ้าเกิดเรารู้ว่าพ่อแม่เราแน่ๆเลยว่าฉันจะไปทำอะไรขาดทุนจะไปดูแลลูกจะไปเลี้ยงลูกสักคนหนึ่งพ่อแม่ก็ยังมีข้าวทานทุกมื้อเขาก็จะกล้าแต่งงานมันก็ต้องให้เขาแบบเขาสามารถสร้างครอบครัวใหม่ได้ผมก็เลยมองว่าทุกบาททุกสตางค์ที่ต้องใช้ควรจะเกิดประโยชน์หลายอย่างนะครับ แล้วถ้าสมมติไม่แคร์พรรคเลยนะเป็นแบบเราเดียวๆแบบไม่ต้องดีเบตกับใคร ถ้าพี่มีเงินอยู่กับตัวเนี่ยได้งบประมาณประเทศมาพี่อยากลงกับอะไร คือสิ่งที่ต้องทำก็1คือเรื่องการศึกษา2คือเรื่องอินฟราสตรักเจอร์ต่างๆอย่างกรุงเทพอย่างเงี้ยอย่างผู้ว่าชัดชาติเข้าไปก็ทำเองไม่ได้หรอกเงินมีนิดเดียวเพราะว่าถึงเวลาต้องไปค่าใช้จ่ายประจำเลยมันไปเลยแทบจะไม่มีแล้วขยายทำรถไฟฟ้าทำอะไรก็ทำไม่ได้รัฐบาลต้องสนับสนุนให้รถไฟฟ้าเกิดให้ครบให้เร็วที่สุดคือเขาบอกว่าปรัชญาของการขนส่งมวลชนเนี่ยเขาบอกว่าต้องทำให้คนรวยยอมที่จะขึ้น จริงค่ะ ถูกไหมอันนั้นคือที่สุดคือคนเราไปอังกฤษไปสวิสคนรวยยอมขึ้นรถใต้ดินยอมขึ้นรถเมล์แต่ว่าของบ้านเราเนี่ยแม่งห่วยเลยก็คือคนรวยไม่ยอมขึ้นเพราะบริการไม่ได้ประทับใจยอมนั่งรถติดนั่งอะไรไปคนจนขึ้นไม่ได้เพราะแม่งแพงรัฐบาลต้องลงทุนแล้วพอถึงเวลาจะไปคิดเป็นผลตอบแทนเป็นตัวเงินอย่างเดียวไม่ใช่คิดผลตอบแทนทางเศรษฐกิจเชื่อมโยงทุกสายแล้วจากทุกจุดสามารถที่จะมาได้บริษัทแต่ละบริษัทคุณถ้าคุณออกบัตรไอ้นี่โดยสารเนี่ยแล้วให้คนของคุณมาเนี่ยคุณก็ได้รับอินเซนティブบางอย่างได้ลดภาษีได้ซื้อในราคาถูกนู่นนี่นั่นรัฐบาลช่วยออกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยคนก็จะไปใช้เยอะมลภาวะก็หายหมายความว่าก็น้อยลงใช่ไหมแล้วก็รถติดไม่มีฝุ่นอะไรไม่ดีคือทุกอย่างหมดเขาออกจากบ้านได้สายขึ้นเขาไปถึงบ้านได้เร็วขึ้นเขามีเวลาอยู่ครอบครัวอะไรทุกอย่างมันดีขึ้นหมด เขาทำงานประสิทธิภาพดี ท้ายที่สุดแล้วค่ะ อยากรู้ว่าพี่คาดหวังอะไรเกี่ยวกับอนาคตของประเทศคะ อยากได้ผู้นำประเทศผู้บริหารประเทศที่ทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนอย่างแท้จริงอันนี้คือความใฝ่ฝันเลยเพราะว่าประเทศไทยเราอ่ะมันมีทุกอย่างแบบดีหมดอ่ะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมไทยเรื่องของจุดแข็งของบ้านเราเนี่ยมีเยอะมากมีแม่น้ำมีทะเลมีภูเขามีอะไรทุกอย่างเมื่อก่อนนี่มีคนเขาพูดกันบอกให้ประเทศไทยนี่แม่งดีทุกอย่างแต่แม่งเสียอย่างเดียวซึ่งมันก็เป็นคำพูดเล่นๆแต่มันก็สะท้อนนั่นนะแต่เราก็ไม่ได้จริงจังกับอันนั้นเขาบอกว่าเสียอย่างเดียวคือมีคนไทยมาอยู่อย่างงี้มันไม่ได้ไงคือจริงๆเนี่ยคนไทยเนี่ย
โคตรเก่งอ่ะ จริง เด็กเก่งแบบสามารถไปแข่งขันไปอะไรได้ คือพรสวรรค์ก็พอจะมี ผมว่าน่าจะมากกว่าคนอื่น แต่แม่งต้องพรแสวงเองหมดเลย เพราะว่าไม่มีใครช่วยสนับสนุนเลย ด้วย เนี่ยภาครัฐก็มีแค่ตั้งคณะกรรมการจัดอีเวนต์ใช้งบประมาณมีแล้วก็ไปดูงานมีอยู่แค่เนี้ยที่มันแก้ปัญหาประเทศอ่ะเพราะฉะนั้นสมมติจะโปรโมทอะไรสักอย่างนึงโอ้โหใช้เงินเป็นร้อยเป็นพันล้านอันนี้ไม่ต้องอะไรเลยมันน้องมิลลิขึ้นเวทีโคเชล่าคนเดียวหยิบข้าวเหนียวมะม่วงมาแล้วแค่นั้นน่ะแม่งขาดตลาดต่างชาติรู้จักข้าวเหนียวมะม่วงหมดรัฐบาลต้องบอกเฮ้ยอันเนี้ยคุณใช้ไป100 ล้านพันล้านคุณยังไม่ได้ขนาดนี้เลย เอาเงินมาให้เขาเอาเงินให้เขาทำดีกว่า แล้วก็สนับสนุนแบบสิ่งที่เป็นซอฟต์พาวเวอร์แล้วเข้าใจว่าจะต้องทำยังไงของเรานะกระทรวงวัฒนธรรมถึงเวลามารัฐมนตรีทุกคนแม่งต้องแต่งชุดเหมือนชุดราชประแตนชุดไทยอ่ะอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยใช่ แต่ว่าคุณจะไปขายใครอ่ะคือมันต้องไปขายแล้วปัจจุบันมันต้องขายแบบขายไปทั้งโลกอ่ะเพราะฉะนั้นมันต้องไปเอาความเป็นซอฟต์พาวเวอร์นี่คือเอาความเป็นไทยเนสวัฒนธรรมไทยมาบวกกับ global mindset ให้คนทั้งโลกเนี่ยสนใจ พี่ปุ่นค่ะ ครับ อยากให้พี่ปุ่นเนี่ยคิดนโยบายของความรักหน่อย ครับ ว่าเราเข้าสภาไปละ นโยบายความรัก ค่ะ เอาง่ายๆเลย ถ้ามีความรักเกิดขึ้นตกลงปรงใจกันแล้วเนี่ยไม่ต้องมาบอกว่าเป็นผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะจะ LGBTIQ+ ค่ะ A ยัน Z เลยเนี่ย ต้องได้รับสิทธิทุกอย่างเหมือนกับผู้ชายกับผู้หญิงที่ไปแต่งงานกัน มันต้องคือสมรสเท่าเทียม สิทธิในการรักษาพยาบาล สิทธิเรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ยอีกคนไม่ได้ แล้วมันกลายเป็นว่าคุณโดนตัดสิทธิ์ที่คุณควรจะได้ไป เนื่องจากว่าคนที่คุณรักไม่ใช่เพศตรงข้าม มันจำกัดสิทธิเขาอย่างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องทำได้ให้เหมือนกันทุกอย่างอะไรเงี้ยให้เหมือนกันจ้ะอันนี้คือสิ่งที่เป็นนโยบายเกี่ยวกับความรักที่มองว่าจะต้องทำแล้วผมเชื่อว่าในสมัยหน้าผ่านด้วย อันนี้เรามาเรื่องความรักกันแล้วประมาณหนึ่งเราต้องถามต่อนิดนึงค่ะ ค่ะ ว่าสมมุติ สมมุติว่า มีคนเรามีหนึ่งคน อ่าฮะ ได้มาเป็นคนรักของพี่สิทธาข้อดีของการได้เป็นแฟนกับนักการเมืองที่เคยเป็นทหารเนี่ยมันดียังไงคะ หนึ่งคือจะสื่อสารตรงไปตรงมาไม่โกหก อ่า อันนี้หนึ่งนะข้อหนึ่งนะข้อสองถ้ามันเป็นเรื่องจำเป็นต้องโกหกก็จะไม่โกหกทั้งหมด จะไม่โกหกทั้งหมด จะโกหกให้น้อยที่สุด เพราะว่า ค่ะ พอผ่านเลยไปแล้วจะจำไม่ได้ จะเตือนตัวเองว่าครั้งหน้า ต้องเนียนกว่านี้ ไม่ได้ต้องไม่โกหก โอเคเหรอ แสบอะดูแสบ ถ้าจำเป็นนะแต่เราไม่โกหกนะครับเราไม่โกหก อันนี้ข้อนี้เป็น ราไม่โกหก เป็น if ไงนี่มากค่ะ เชื่อว่านะ นี่เป็นลิมิตใหม่อันดีของประเทศเรา เชื่อว่ามันจะดีขึ้น รู้สึกว่าเด็กๆวัยรุ่นก็ให้ความสำคัญกับการเมืองมาก มากขึ้นเยอะ หนูว่าแบบ เยอะๆ มาก สน มาก ใจ มากสมัยก่อนรู้สึกไกลตัวมากเลยเดี๋ยวนี้รู้สึกว่า ใกล้ อยาก ตัว ฟัง มาก พอรู้สึกว่ามันมีความหวังจริง อืม ๆก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณ ที่ที่เป็นแบบ ขอบคุณ อีกหนึ่งพลังที่สำคัญมากๆของการเมืองที่เราใฝ่ฝันละกัน ครับ นะคะ ขอให้โชคดีกับการเลือกตั้ง ครับ ฝากเลขอีกทีค่ะ ฝากเลขอีกที 32 ครับ โอเค สีเขียวบัตรสีเขียวพาร์ตี้ลิสต์ขับรถดีมากเลยนะครับ ไม่รู้สึกว่า ไม่สะเทือนเลย ไม่ สุดยอด ไม่ได้รู้สึกว่าสะเทือนหรือว่าดูวิวแล้วจะเวียนหัว โอเคค่ะ ได้ค่ะทุกคน จะเป็นคำถามสุดท้ายของรายการพี่ปุ่นขึ้นมา พี่ปุ่น ข้างห เดี๋ยว ล ขึ้นมา ค่ะ ข้างหน้าค่ะ เดี๋ยวจะถาม ถ้าหนูรับพี่จะรับปะ ไม่รับก็รักอยู่แล้ว ขอบคุณค่ะ ครับผม ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณครับ ตอนนี้ก็คือดึกดื่นมากนะคะ เอาเป็นว่าฝากพี่สิทธาด้วยนะคะ ใช่ แล้วก็ ค่ะ ทุกคนคะ14 พฤษ พฤษ ภา ภา ค ค ม ม นี้ นี้นะ นะคะ ไปเลือกตั้งกันด้วย ใช้สิทธิ์กันเถอะมันคือสังคมของพวกเรา มันคือแบบประเทศของพวกเราเนาะ ใช่ค่ะ โอเคนะเจอกันจ้า ฝั่งประชาธิปไตยนะจ๊ะ บ๊ายบายนะทุกคน โอเคค่ะ พี่สิทธา32แล้วจ้า ใช่จ้า ขอบคุณครั ค่ะ บ ขอบคุณค่ะพี่